สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube มาอยู่กับช่องรถเต็กครับรถเต็กซิ่งช่องโอโบกวันนี้มีคนตายด้วยเสียงจะลั่นไหมรถมันจะไหลนุ่นรอไว้รถจะไหลไหลมาข้างหน้าทำไงโอ้เปลี่ยนเทปโอ้แปดปึงปะแปดปึงหนอโอ้ยแรงอยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยทีมงานนี้โอ้เบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางตัวละร้อยโมปีเราเบอร์มัดเที่ยววะสวยขับรถไถขับพุทโธดิให้เจ้าตาขับพุทโธดิจะให้ไปกินขึ้นมาได้จุดเล็กเลยเล็กแรงยิงเลยอยากจังกันดิเก้าสิบยิงไปชาร์จอีกสายหนึ่งเลยชาร์จอยู่โอ้ลายทานคอมเมนต์ปิ๊งนับน้องดิเอาไปเพย์ภาพสดหายใจหมดหิงโอเคครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปเปลี่ยนตัวนี้นะครับพี่น้องผู้ที่เข้าไปจับดูครับเบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อยเบิร์นยางหน่อยเบิร์นใส่เกียร์เบิร์นก่อนใส่เกียร์เบิร์นก่อนเบิร์นยางก่อนว่ะโอ้เบิร์นนิดเดียวโอ้โทษเขาเบิร์นตัดจานอดแป๊บเดียวเปิดน้ำลงไปข้างล่างแล้วโอ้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 ดางรุ่นไหนนี่อันนี้ก็ออกท่อเดียวอีกฟังเสียงไอ้ฮิงครับต่อไปครับคันนี้ไอ้ฮิงขับแล้วนายพี่พุทธไปไหนเรามีอะไรเด็ดๆให้ถ่ายวันนี้ครับจังหวะอะไรวะของมึง
ไอ้หิง เซป้า จังหวะอะไร จังหวะอะไรนะเมื่อกี้ ฮูลาฮูปเป็นยัง ฮะจังหวะอะไรอ๋อตามเพลงแดนเพิ่งรู้ด้วยนี่โอ้โอ้โดโอ้โดโอ้โด คันซีเบี้ยว กระสีเบี้ยวเด้อ เอ็งหนักกว่านิดอีกรู้ไหมไม่พอกัน วิโตโน่วิมันโมเทเตเตรมันยิงโดนมันฝูงแล้วมันไปทางนู้นไง มีอะไรเด็ดๆคนเย็นเลยเนาะสาวสวยขับรถไมคโครนะวิวขึ้นอย่างดีเลยพี่ลงคืนเดียวอีกนะผมไม่ใช่80,000 กว่าแล้วเนาะเนี่ยผมก็โคตรดีผมเข้าดูแกเมื่อคืนแล้วเนี่ยผมคอมเมนต์ไปด้วย ไม่รู้เลย สาวๆหรอให้ได้เห็นสาวๆหน้าตาดีๆนะยังไงใครก็เข้ากดดู เดี๋ยววันนี้เอาเต็มๆเลยนี่ เราต้องสร้างเราเป็นผู้กับเองใช่ไหมสาวสวยมาลองขับให้โคโทนมันคุณตุ้มเลยดิพี่น่าจะให้นั่งคิดชื่อไว้ก่อนนั่งคิดชื่อไว้ก่อนปกติให้พี่เขาทำไมดูหน้าตาเซ็งๆวันนี้เป็นไง ปวดขี้เหรอ ไม่ได้ขี้กี่วัน ปลาอ้อยไปปลาอ้อย ปาดด่างก็ให้มันโตก่อนให้ไม่ได้เลย ทงสามชาหน่อย อยู่ตรงนั้นแหละมึงพอออดเร็วเร็วตรงไหนอ่ะมันไปเอามิชลินไทยไฟก็มี3 ดวงสังเกตได้ทงขาวกันไหนไฟหลังคาจะมีแค่3 ดวงพันขาวเลยนะดูเลย3 ดวงเหลือนิดเดียวจะถึงตูดไมโครนี่ถ้าออดเดินมาที่เหนือโดนเลยนะเกือบประมาณแค่นี้ประมาณเขาได้กี่คลิปวันนี้ได้ตัวเพียงไม่ถูกเลย ได้สดไงอยู่ในรถอ่ะอันนี้มันจะ6 โมง 5 โมง5 โมงแล้วนะวันนี้เราขับรถไถถูกจังเอียวก็ถูกหวยเหมือนกันผมรู้ ถูกตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้ว พี่บริจาคขากล้องให้ไหนให้ผมดีกว่าพี่ผมไม่มีขากล้องบริจาคขากล้องให้ไหนว่าของพี่นี่เลยน็อตหลุดหายถ่ายไปถ่ายมาน็อตหลุดหายผมได้ไปขโมย ไหนน็อตหลุดหาย ถ่ายไปถ่ายมาน็อตหลุดน็อต โอ้ หลุดน็อตครับ ต้องเอาน็อตเบอร์ 10ใส่ มีไอ้สายไอ้นั่นไหมสายรัด ใส่รัดเอ็มยูน็อตนี่ละ วันนี้นะเลือกไปเนี่ย
านโทรหนึ่งมีแต่ทีมงานลั่นๆเลยครับ ในรถมีไหมเบิร์ จานโอครับ ไปเจอเจ๊แดงที่นั่นมีโลโก้รองเท้าร่วงครับมึงโอเคครับสำหรับคลิปนี้เอาฮาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงรอชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ